เขาทำก๋วยเตี๋ยวกินกันไอตอนบอกว่าอยากกินก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยุ่งยากขนาดนี้ไม่ได้ตั้งใจยายนั่งเป็นประธานไอเพียงนั่งมันนั่งทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดินไปดูมันตำถั่วเขาตำด้วยนี่ถั่วอ้าวใส่ก๋วยเตี๋ยวเคยใส่ทั้งเม็ดเลยยายเกลืออยู่ในถั่วนี่เย้เพียงเธอตำถั่วไม่ใช่ตำถั่วเธอคั่วไหมนะเนี่ยไม่หน่อยโอ้เรียกกลับมาไปซื้อของอันนี้เป็นรอบที่5เพราะว่าขมนะเนี่ยขมนิดๆอะไรวะอันนั้นอะไรเทียมดองอ๋อเทียมดองเนี่ยเอาไปให้เขาซะแค่เพียงห่วงตัวไม่ได้ผักบุ้งไปผักบุ้งได้กินรู้ไหมยังวะผักบุ้งเทียมเลยนี่นะการสวนเขานี่นะไอ้แม่นี่เรียกเขา10 บาทมันให้เขาให้เมาพอดีให้เปียกให้เมาพอดีให้เปียกให้เมาพอดีเอาคนออกปลาเด้อดูสายกินทางบ้านพวกป่ามาหายเลยผมเมาทีผมก็อยากเก็บไว้นานๆเนาะยิ่งไม่ค่อยได้มีเงินซื้ออยู่นี่มีทั้งหมูทั้งไก่นะคะนี่งานนี้ขอบอกไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะคะอีก1 คูณเจ้าตำรับใหม่มีเห็ดชิตาเกะด้วย There you go อันนี้นาลีเอ็กอาร์มไปไหนเนาะเจ๊กอยู่บ้านอาร์มก็อยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วถึงจะออกมาเนี่ยก็รู้อะไรกันนี่นะเขาเดี๋ยวพอถึงเวลาเสร็จแล้วกินมันไปถึงใช่ไหมปิดฝาเร็วสาวเฝ้าหมาตอนนี้นั่งอยู่ตรงไหนวะมองไม่เห็นเล่นกำลังนั่งหอมนั่งจูบหมาอยู่นั่นแหละนี่สวนของยายนี่ต้นไม้ช่วงนี้ไม่ค่อยบานเท่าไหร่ดอกไม้อากาศมันร้อนมั้งมันร้อนมากๆกะว่ามากลับมาตอนกลางวันก็เลยก็ว่าได้ภาพอะไรชัดๆหน่อยโอเคตัวนี้สวยดีด้านหลังๆมันจะเป็นสีขาวๆนี่น้ำนั่นรถตุ๊กๆกล้องมันซูมไม่ได้ว่ะไม่ได้ผักบุ้งนี่สวยดีนี่มันร้อนมากมันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยต้นนั้นเยอะหน่อยโอ้ my god มะม่วง that's mango tree right there big นี่ต้นสวนครัวผักสวนครัวเนี่ยต้นเนี้ยกินได้เด็ดไปกินกับน้ำพริกนี่ตำลึงใช่เลยตำลึงยังไงนี่ก็ใบเตยทำขนมได้ใช่ไหมวะไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ตำลึงจำผิดกินไปเดี๋ยวตายชักดิ้นชักงอโอเคตำลึง yes ใช่เลยตำลึงyep that's right ha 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 my favorite veggies on earth อันนี้ต้นมะลิซ้อนสวยไหมดอกไม้ในบานไม่รู้โรยมองไม่ค่อยเห็นเลยสวยโอ
โอเคเย็ดตัวบนนะบนใครก็ไม่รู้ไม่ต้นอะไรอ๋อต้นส้มมั้งนี่ดอกนี่ตอนเด็กๆเอาไปร้อยมาลัยในวันไหว้ครูนะโอ้โอเคพาชมสวนยายหมุยมีไหมพักบุ้งเจ้าของไม่มาเนี่ยสอนมาก่อนอืมสอนมาก่อนก็ได้เราค่อยวาดทีหลังเนาะ